อืมโอเคนี่ทำต้นไม้กัน ที่ต้นมันสูงไปนิดนึง
เริ่ม สู้ 1 ๆเอาเลย ลาดเลย มันต้องสวยมากแน่ ไม่อยากจะคาดหวัง ๆเพราะเราต้องมีความหวังสิ นี่ สวย แน่นอนเห็นไหมแดงเถือกเลย ไอ้ตรงนี้มันแดงก่อน เดี๋ยวมันเขียวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้มันไปโดนอากาศก่อน นี่ นี่นะคะ สวยงามมากอ่ะ อืม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ